ค่ะชมคลิปดีๆแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพี่ต่อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ